2 ลำเลยเมริเดียนี่ลำใหญ่มาก่อนลำเล็กมาที่2เด้อท่านผู้ชมอินเดียผิวขาวมุมนี้จะเป็นมุมไกลแน่เด้อท่านผู้ชมคนอินเดียตอนนี้เรือเมริเดียกำลังรอมาส่งนักท่องเที่ยวอยู่ท่าไอคอนสยามที่2เด้อท่านผู้ชมแล้วก็เรือขอบสีผ้าอ่อนๆสีน้ำเงินอ่อนๆเนี่ยกำลังล่องลงไปเอเชียติกเด้อท่านผู้ชมเพื่อนไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้เพื่อเป็นกำลังใจให้เคยผู้ไทยเด้อครับเมริเดียเปิดเพลงคึกคืนม่วนมากเลยมาอีกแล้วท่านผู้ชมเมริเดียมาอีกแล้วนี่โอ้โหกำลังล่องเข้ามาเลย2 ลำเลยเมริเดียนี่ลำใหญ่มาก่อนลำเล็กมาที่2เด้อท่านผู้ชมโอ้ยสวยงามมากเลยท่านผู้ชมโอ้จะเป็นคนอินเดียเยอะเมริเดียวันนี้จะเป็นคนอินเดียเยอะฝรั่งผิวขาวจะน้อยมาก
ก็มีเด้อท่านผู้ชมแต่จะมีน้อยมากเลยมีบ่หลายคน จุดใดมองใดผมมีเสียงแหละจะแสดงว่าโดนลิขสิทธิ์คือประเทศปิดเสียงไว้เด้อท่านผู้ชมคนอินเดียเขาจะถ่ายรูปอยู่ในทางเรือเด้อท่านผู้ชมกำลังเริ่มอินเดียผิวขาวฝรั่งต่างชาติเขาเจ้าก็มาเที่ยวเนาะพาลูกมาเที่ยวที่กระท่องลูกอีกเนาะก็ยังมาเหมือนเดิมกำลังท่องก็มาเหมือนเดิมเนาะลูกก็ยังน้อยอยู่โอ้ยคนอินเดียเยอะมากเลยนี่มุมนี้จะเป็นมุมไกลแน่เด้อท่านผู้ชมคนอินเดียยืนรอหมู่รอพวกเยอะมากเลยนะโอ้โหเป็นกลุ่มเป็นก้อนใหญ่เลยเรือสองลำเนาะคนจะเยอะมากเลยเนาะซูมแห้งบ่ได้ซูมไกลบ่ได้มันโทรศัพท์เคยว่าไทยราคาถูกเนาะสีจะแตกมากเลยนะคนอินเดียเขาเจ้าพาลูกมาเล่นเนาะแต่ก็อยู่ท่าเรือเนี่ยก็จะอันตรายมากเลยนะคนอินเดียเขาเจ้าถ่ายรูปเนาะถ่ายรูปคู่นี่คือบรรยากาศสดๆร้อนๆในตอนค่ำคืนเด้อท่านผู้ชมคนอินเดียนเนี่ยเขาเจ้าจะอยู่ประเทศไทยเนี่ยอยู่เยอะมากเลยเด้อท่านผู้ชมอยู่เนี่ยบอกโอ้โหเยอะแยะเลยตอนงานอินเดียนั่นอยู่วัดแขกของคนอินเดียนะโอ้โหเยอะแยะเลยเคยไปไทยไป
เครื่องไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ทักทายได้คลิปนี้เครื่องไทยจะขอลาจบสำหรับนี้ก่อนขอบคุณครับพอกันคลิปหน้าเด้อ